คำว่า0%อาจไม่ได้ทำให้ของถูกลงแต่มันทำให้สมองคุณรู้สึกว่าของแพงยังไม่เจ็บพอที่จะหยุดซื้อถ้าคุณมีรายได้ดีแต่เงินเดือนเข้ามาเหมือนไม่เคยเป็นของคุณลองดูดีๆว่าชีวิตคุณถูกจองไว้แล้วกี่ชิ้นด้วยคำว่า0%นี่ไม่ใช่คลิปด่าบัตรเครดิตและไม่ใช่คลิปสอนให้คุณกลัวการผ่อนทุกอย่างแต่ผมจะชำแหละให้เห็นว่าทำไมผ่อน0%ถึงดูเหมือนฉลาดทั้งที่บางครั้งมันกำลังขโมยอนาคตคุณแบบเงียบๆโดยไม่มีคำว่าดอกเบี้ยโผล่มาให้ตกใจความจริงก็คือโลกทุนนิยมไม่ได้ต้องการให้คุณจนทันทีมันต้องการให้คุณรู้สึกว่าตัวเองยังไหวอยู่เสมอเพราะคนที่คิดว่ายังไหวคือคนที่ระบบขายของให้ได้ง่ายที่สุดยินดีต้อนรับเข้าสู่ Money Control ช่องที่ไม่ได้ปลอบใจให้คุณโลกสวยแต่พาคุณดูโครงสร้างที่กำลังคุมกระเป๋าคุณอยู่ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาใหม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบทั้งหมดไว้ตอนนี้เลยครับเพราะเนื้อหาแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่อัลกอริทึมจะผลักมาให้คุณเองง่ายๆในคลิปนี้คุณจะเห็น5กับดักของผ่อน 0% ตั้งแต่ราคาที่หายไปจากสมองสภาพคล่องที่ถูกล็อกยอดผ่อนเล็กๆที่รวมกันเป็นค่าเช่าชีวิตการซื้อสถานะก่อนความมั่นคงและข้อสุดท้ายที่อันตรายที่สุดคือสมองเริ่มชินกับการใช้เงินอนาคตจนการรอคอยกลายเป็นเรื่องทรมานและมีข้อหนึ่งที่สำคัญกว่าทุกข้อเพราะมันไม่ได้ทำให้คุณเสียแค่เงินแต่มันเปลี่ยนวิธีที่สมองคุณตัดสินใจไปทั้งระบบคนส่วนใหญ่จะไม่เชื่อว่ามันอยู่ในชีวิตตัวเองแล้วจนกว่าจะลองเปิดยอดผ่อนทั้งหมดดูพร้อมกันก่อนจะไปข้อแรกจำประโยคนี้ไว้ให้ดีผ่อน 0% ไม่ได้เอาดอกเบี้ยจากคุณเสมอไปแต่มันเอาความสามารถในการตัดสินใจของคุณไปก่อนของราคา 39,900 บาทถ้ามันวางป้ายเต็มราคาสมองคุณจะสะดุ้งเหมือนเหยียบเบรกกระทันหันแต่ถ้ามันถูกเขียนใหม่ว่าผ่อน 0% เดือนละ 1,663 บาทสมองจะเริ่มกระซิบว่าก็แค่ค่างานเลี้ยง1 ครั้งเองกับดักที่1ค่างวดเล็กกบราคาจริงครับนี่คือกับดักแรกของผ่อน 0% มันไม่ได้หลอกคุณด้วยตัวเลขเท็จแต่มันเปลี่ยนกรอบที่สมองใช้มองตัวเลขใน behavioral economics นี่เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่า pain of paying หรือความเจ็บปวดตอนจ่ายเงินเวลาคุณจ่ายเงินสด 39,900 บาทสมองเห็นการสูญเสียเป็นก้อนใหญ่เหมือนถูกดึงเลือดออกจากร่างทีเดียวคุณจึงหยุดคิดแต่เมื่อราคาเดียวกันถูกหันเป็น24 เดือนความเจ็บถูกเจือจางเหมือนยาชาที่ค่อยๆซึมเข้าเส้นประสาทปัญหาคือของไม่ได้ถูกลงแค่ความรู้สึกแพงถูกทำให้เบาลงเหมือนคุณไม่ได้ยกหินทั้งก้อนแต่ให้ระบบทุบหินเป็นเศษเล็กๆแล้วให้คุณแบกทุกวันจนลืมว่าน้ำหนักรวมมันยังเท่าเดิมนี่คือจุดที่ชนชั้นกลางจำนวนมากพลาดเราดูเคสสมมุติของพนักงานออฟฟิศเงินเดือน 35,000 บาทเขาอยากเปลี่ยนมือถือเพราะเครื่องเก่าเริ่มช้าราคา 42,000 บาททำให้เขาลังเลแต่เมื่อเจอผ่อน 0% เดือนละ 1,750 บาทสมองไม่ได้ถามว่ามือถือเครื่องนี้กินรายได้ทั้งเดือนกว่าๆหรือไม่สมองถามแค่ว่าเดือนละ 1,750 บาทยังพอไหวไหมและคำว่าไหวคือประตูที่การตลาดอยากให้คุณเปิดนี่คือ mental accounting สมองแยกเงินเป็นซองๆค่าอาหารซองหนึ่งค่าเดินทางซองหนึ่งความสุขซองหนึ่งและค่างวดอีกซองหนึ่งเมื่อค่างวดดูเล็กมันถูกโยนไปอยู่ในซองค่าใช้จ่ายปกติทั้งที่จริงมันคือการซื้อของก้อนใหญ่ที่ถูกปลอมตัวเป็นรายจ่ายรายเดือนเหมือนปลิงที่ไม่กัดแรงแต่มันเกาะอยู่นานพอให้เลือดคุณหายไปเรื่อยๆในโลกสามก๊กศัตรูที่น่ากลัวไม่ใช่คนที่ยกทัพมาตีหน้าประตูเสมอไปแต่คือคนที่ค่อยๆแทรกคนของตัวเองเข้าเมืองทีละประตูทีละด่านจนวันหนึ่งเมืองทั้งเมืองถูกยึดโดยไม่ต้องรบใหญ่ค่างวดเล็กก็ทำงานแบบนั้นมันไม่พังชีวิตคุณด้วยการระเบิดครั้งเดียวแต่มันแทรกเข้า cash flow ทีละช่องจนเงินเดือนของคุณไม่ใช่พื้นที่ว่างอีกต่อไปวิธีใช้ให้เป็นข้อได้เปรียบคือก่อนมองค่างวดให้เขียนราคาเต็มก่อนเสมอถามตัวเองว่าถ้าต้องจ่ายสดวันนี้ฉันยังคิดว่าของชิ้นนี้คุ้มไหมถ้าคำตอบคือไม่แปลว่าคุณไม่ได้ซื้อเพราะมูลค่าคุณซื้อเพราะค่างวดทำให้ความเจ็บเบาลงและนั่นไม่ใช่การตัดสินใจทางการเงินแต่มันคือการตอบสนองต่อการออกแบบของระบบลองหยุดตรงนี้10 วินาทีในหัวคุณเดือนที่แล้วคุณเห็นคำว่าเดือนละแค่กี่ครั้งและกี่ครั้งที่คำว่าแค่นั้นทำให้คุณลืมดูราคาเต็มคนส่วนใหญ่จะข้ามคำถามนี้แต่ถ้าคุณกล้ายอมรับกับตัวเองคอมเมนต์ตัวเลขไว้สั้นๆก็พอครับไม่ใช่เพื่อให้ผมรู้จักคุณแต่เพื่อให้คุณเห็นพฤติกรรมของตัวเองชัดขึ้นค่างวดเล็กไม่ได้ทำให้ของแพงเป็นของถูกมันแค่ทำให้สัญญาณเตือนในสมองเบาลง
และเมื่อสัญญาณเตือนเบาลงกับดักถัดไปจะเริ่มทำงานทันทีเพราะปัญหาไม่ได้จบที่ราคาปัญหาคือเงินสดที่คุณคิดว่ายังมีอาจไม่ใช่เงินของคุณทั้งหมดแล้วคุณอาจไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยแต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณไม่จ่ายต้นทุนบางต้นทุนไม่ขึ้นในใบแจ้งหนี้แต่มันหายไปจากชีวิตคุณทุกครั้งที่ต้องเลือกกับดักที่ 2 ไม่มีดอกเบี้ยแต่เสียทางเลือกครับนี่คือจุดที่คำว่า 0% อันตรายเพราะมันทำให้คุณมองต้นทุนแค่มิติเดียวคือดอกเบี้ยแต่ชีวิตจริงไม่ได้แพงเพราะดอกเบี้ยอย่างเดียวชีวิตแพงเพราะคุณไม่มีสภาพคล่องตอนต้องใช้สภาพคล่องคือออกซิเจนของการเงินคุณมองไม่เห็นมันตอนทุกอย่างปกติแต่พอมีเหตุฉุกเฉินคุณจะรู้ทันทีว่าใครยังหายใจได้และใครต้องยืมอากาศคนอื่นผ่อน 0% อาจไม่คิดดอกเบี้ยแต่มันจองเงินเดือนในอนาคตของคุณไว้ล่วงหน้าเหมือนมีคนเอาป้ายจองไปติดบนเก้าอี้ก่อนที่คุณจะรู้ด้วยซ้ำว่าคุณต้องนั่งตรงไหนสมมุติคุณผ่อนมือถือ 1,750 บาทเครื่องฟอกอากาศ 1,200 บาทคอร์สเรียน 2,500 บาทและทริปเที่ยว 3,000 บาทแต่ละก้อนดูมีเหตุผลของมันบางชิ้นจำเป็นบางชิ้นให้ความสุขบางชิ้นดูเหมือนลงทุนกับตัวเองแต่รวมกันแล้วคุณมีภาระ 8,450 บาทต่อเดือนถ้าเงินเดือน 35,000 บาทนี่คือเกือบ1 ใน 4ของรายได้ที่ถูกอนาคตของเมื่อวานยึดไปแล้วต้นทุนที่แท้จริงคือ opportunity cost โอกาสที่คุณไม่ได้ใช้เงิน 8,450 บาทนั้นอาจเป็นกองทุนฉุกเฉินอาจเป็นเงินย้ายงานช่วงบริษัทท็อกซิกอาจเป็นทุนทำอาชีพเสริมหรือเป็นค่าเรียนทักษะที่เพิ่มรายได้จริงแต่เมื่อมันถูกล็อกเป็นค่างวดคุณไม่ได้แค่เสียเงินคุณเสียความคล่องตัวในการตอบสนองต่อชีวิตเหมือนรถที่ดูสวยแต่ถังน้ำมันเหลือแค่พอวิ่งถึงปั๊มถัดไปนี่คือเหตุผลที่คนมีเงินสดมากมักไม่ได้รีบใช้เงินสดไปกับทุกอย่างพวกเขารักษาโฟลตรักษาพื้นที่ว่างในกระแสเงินสดเพื่อให้มีอำนาจต่อรองแซม วอลตันผู้สร้างวอลมาร์ทไม่ได้ชนะด้วยร้านที่สวยที่สุดแต่ชนะด้วยระบบ supply chain และการหมุนเงินที่มีประสิทธิภาพเขาเข้าใจว่าเงินที่หมุนทันมีค่ามากกว่าเงินที่ดูเยอะบนกระดาษสำหรับคนธรรมดาหลักการเดียวกันใช้ได้เลยถ้าค่างวดใหม่ทำให้คุณเหลือเงินสดปลายเดือนต่ำกว่าเดิมมากคุณไม่ได้แค่ซื้อของคุณกำลังลดระยะหนีภัยของตัวเองโลกจริงไม่แจ้งเตือนก่อนทุกครั้งรถเสียพ่อแม่ป่วยงานหายลูกค้าหยุดจ่ายเหตุการณ์พวกนี้ไม่สนใจว่ามือถือคุณผ่อน 0% อยู่หรือไม่มันสนใจแค่ว่าคุณมีเงินสดรับมือหรือเปล่าวิธีคัดกรองคือถาม3คำถามก่อนผ่อนถ้าผ่อนสิ่งนี้แล้วฉันยังมีเงินฉุกเฉินอย่างน้อย3 เดือนหรือไม่ถ้ารายได้หายไป1 เดือนฉันยังจ่ายทุกอย่างได้โดยไม่กดเงินสดหรือไม่และสิ่งนี้เพิ่มรายได้ลดต้นทุนหรือเพิ่มคุณภาพชีวิตจริงหรือแค่ลดความรู้สึกด้อยค่าคำถามพวกนี้เหมือนเครื่องเอ็กซเรย์มันไม่ได้ทำให้คุณมีเงินมากขึ้นทันทีแต่มันทำให้คุณเห็นกระดูกหักก่อนเดินต่อผมไม่ได้บอกว่าคุณผิดที่อยากมีของดีระบบมันถูกออกแบบมาให้ของดีดูเหมือนอยู่ใกล้แค่ปลายนิ้วสิ่งสำคัญคือตอนนี้คุณเริ่มเห็นแล้วว่าคำว่าไม่มีดอกเบี้ยไม่เท่ากับคำว่าไม่มีราคากับดักนี้ปิดลงตรงที่คุณรู้ว่าสภาพคล่องคืออำนาจแต่เรื่องยังไม่จบเพราะค่างวดที่แยกกันดูไม่ร้ายเมื่อมันรวมตัวกันมันจะกลายเป็นค่าเช่าชีวิตที่คุณไม่ได้เซ็นสัญญาอย่างมีสติลองเปิดแอปธนาคารในวันที่เงินเดือนเข้าแล้วดูว่าเงินวิ่งออกเร็วแค่ไหนบางคนไม่ได้จนเพราะรายได้น้อยแต่เพราะชีวิตถูกตั้งระบบหักอัตโนมัติไว้หมดแล้วกับดักที่ 3 ยอดผ่อนรวมเป็นค่าเช่าชีวิตครับนี่คือชั้นที่ลึกขึ้นเพราะปัญหาไม่ได้อยู่ที่ผ่อนชิ้นเดียวแต่อยู่ที่การสะสมของภาระเล็กๆจนมันกลายเป็นค่าเช่าการมีชีวิตแบบชนชั้นกลางคนส่วนใหญ่ดูภาระทีละรายการมือถือเดือนละ 1,750 บาทยังไหวโน้ตบุ๊กเดือนละ 2,200 บาทยังไหวกระเป๋าเดือนละ 1,490 บาทยังไหวเครื่องใช้ไฟฟ้าเดือนละ 900 บาทยังไหวคอร์สออนไลน์เดือนละ 2,000 บาทยังไหวแต่สมองไม่ค่อยเอาทั้งหมดมาวางบนโต๊ะเดียวกันเพราะถ้าวางพร้อมกันคำว่าไหวจะเริ่มสั่นนี่คือ present bias สมองให้น้ำหนักกับความสุขตอนนี้มากกว่าอนาคตของใหม่ให้โดพามีนทันทีกล่องใหม่กลิ่นใหม่สถานะใหม่แต่ค่างวดให้คอร์ติซอลทีหลังทุกสิ้นเดือนทุกแจ้งเตือนทุกครั้งที่เงินเดือนเข้าแล้วหายระบบไม่ได้ขายแค่สินค้ามันขายโดพามีนวันนี้แล้วส่งใบเสร็จทางอารมณ์มาเก็บคุณทีหลังลองนึกถึงคอนโด
ถ้าคุณจ่ายค่าเช่า 12,000 บาทต่อเดือนคุณรู้ว่าคุณกำลังเช่าที่อยู่แต่ถ้าคุณมียอดผ่อนรวม 12,000 บาทต่อเดือนคุณมักไม่รู้สึกว่ากำลังเช่าอะไรทั้งที่จริงคุณกำลังเช่าภาพชีวิตที่ตัวเองอยากเป็นเช่าความรู้สึกว่าไม่แพ้เพื่อนเช่าความรู้สึกว่าเป็นคนมีรสนิยมและเช่าความสบายใจชั่วคราวโดยใช้เงินเดือนอนาคตเป็นหลักประกันเคสสมมุติของฟรีแลนซ์คนหนึ่งเดือนที่รายได้เข้า 60,000 บาทเขาคิดว่าตัวเองหาเงินเก่งจึงผ่อนกล้องใหม่เพื่อทำงานผ่อน iPad เพื่อจดไอเดียผ่อนทริปเพื่อให้รางวัลตัวเองและผ่อนเฟอร์นิเจอร์เพื่อทำห้องให้ดูโปรแต่ 3 เดือนต่อมาลูกค้าหาย 2 รายได้เหลือ 32,000 บาทค่างวดไม่ได้ลดลงตามรายได้นั่นคือจังหวะที่ผ่อน 0% เผยเขี้ยวจริงของมันไม่ได้กัดตอนคุณมีรายได้ดีมันกัดตอนรายได้คุณผันผวนชนชั้นกลางจำนวนมากใช้ชีวิตเหมือนรายได้เดือนหน้าจะเหมือนเดือนนี้เสมอทั้งที่เศรษฐกิจจริงไม่เคยเซ็นสัญญารับประกันกับใครบริษัทปรับโครงสร้างได้ลูกค้าหายได้อัลกอริทึมเปลี่ยนได้สุขภาพพังได้แต่ยอดผ่อนยังมาทุกเดือนเหมือนทหารเก็บภาษีโรเบิร์ต โมเสสเคยควบคุมนิวยอร์กได้หลายสิบปีไม่ใช่เพราะเขายืนบนเวทีหาเสียงแต่เพราะเขาคุมโครงสร้างที่คนทั่วไปมองไม่เห็นอำนาจจริงมักซ่อนอยู่ในระบบไม่ใช่ป้ายประกาศชีวิตการเงินของคุณก็เหมือนกันสิ่งที่คุมคุณไม่ใช่ของชิ้นใหญ่ที่คุณจำได้แต่คือรายการเล็กๆในระบบหักบัญชีที่ทำงานเงียบทุกเดือนวิธีเอาคืนอำนาจคือทำบัญชีค่างวดรวม1 หน้าไม่ต้องสวยไม่ต้องใช้แอปแพงเขียนชื่อสินค้ายอดต่อเดือนจำนวนเดือนที่เหลือและยอดรวมทั้งหมดที่ยังผูกพันอยู่จากนั้นตั้งเพดานค่างวดรวมเช่นไม่เกิน 10% หรือ 15% ของรายได้สุทธิตัวเลขนี้ไม่ใช่กฎศักดิ์สิทธิ์แต่มันเป็นรั้วไฟฟ้ากันไม่ให้ความอยากเดินเข้าเขตอันตรายโดยไม่รู้ตัวเราใกล้จะถึงข้อที่ผมพูดถึงตั้งแต่ต้นแล้วครับข้อที่ไม่ได้แค่ทำให้เงินหายแต่มันเริ่มเปลี่ยนตัวตนของคุณก่อนถึงตรงนั้นลองส่องกระจกตัวเองสั้นๆถ้าวันเงินเดือนออกคุณดีใจแค่ไม่กี่ชั่วโมงแล้วกลับมาเครียดเพราะยอดหักนั่นไม่ใช่ชีวิตอิสระนั่นคือชีวิตที่ถูกจองล่วงหน้าแล้วยอดผ่อนรวมคือเครื่องวัดความจริงมันไม่สนใจว่าคุณอธิบายการซื้อแต่ละครั้งสวยแค่ไหนเมื่อรวมกันแล้วมันจะบอกชัดเจนว่าใครเป็นเจ้าของเงินเดือนคุณจริงๆและถ้าคุณยังไม่ระวังกับดักถัดไปจะทำให้คุณยอมจ่ายแพงกว่าเดิมเพื่อซื้อสิ่งที่ไม่มีใครจับต้องได้นั่นคือสถานะบางครั้งของที่คุณซื้อไม่ได้แพงเพราะวัสดุแต่มันแพงเพราะคุณกำลังซื้อสายตาคนอื่นและสายตาคนอื่นเป็นตลาดที่ไม่มีวันลดราคากับดักที่ 4 ซื้อสถานะก่อนความมั่นคงครับนี่คือกับดักที่แทงใจชนชั้นกลางที่สุดเพราะมันไม่ได้เริ่มจากความโง่แต่มันเริ่มจากความเหนื่อยความรู้สึกว่าเราทำงานหนักมามากพอเราควรมีอะไรที่ดูดีบ้างมนุษย์เป็นสัตว์สังคมสมองเราถูกออกแบบให้สนใจอันดับในกลุ่มในอดีตสถานะอาจหมายถึงโอกาสรอดแต่ในโลกทุนนิยมสมัยใหม่สถานะถูกแปลเป็นสินค้ามือถือกระเป๋ารถนาฬิกาคาเฟ่ทริปทุกอย่างกลายเป็นสัญญาณว่าฉันไม่ได้แพ้ในเกมนี้และผ่อน 0% ทำให้สัญญาณพวกนี้ดูเหมือนเอื้อมถึงได้ทันทีนี่คือจุดที่อันตรายเพราะคุณไม่ได้ซื้อของคุณซื้อการยืนยันตัวตนคุณซื้อความรู้สึกว่าเพื่อนมองคุณดีขึ้นซื้อความรู้สึกว่าแฟนเก่าเห็นแล้วเสียดายซื้อความรู้สึกว่าญาติไม่ดูถูกแต่สิ่งเหล่านี้หมดอายุเร็วมากเหมือนน้ำหอมที่ฉีดแรงตอนเช้าพอตกเย็นกลิ่นก็จางเหลือแต่ค่างวดที่ยังติดอยู่เคสไทยๆเห็นชัดมากคนเงินเดือน 45,000 บาทผ่อนรถยุโรปมือสองเพื่อให้ภาพดูขึ้นผ่อนมือถือรุ่นท็อปเพื่อไม่ให้ดูตกยุคกินร้านดีๆเพื่อให้ชีวิตดูไม่ธรรมดาทุกอย่างอธิบายได้หมดว่าเป็นรางวัลชีวิตแต่ถ้าไม่มีเงินฉุกเฉินไม่มีเงินลงทุนไม่มีทรัพย์สินที่สร้างรายได้นี่ไม่ใช่รางวัลชีวิตมันคือตั๋ว VIP สู่ความจนที่หุ้มด้วยหนังแท้ตรงกันข้ามกลุ่ม Stealth Wealth มักคิดอีกแบบอิงวา คัมพราดผู้ก่อตั้งอีเคียเป็นที่รู้จักจากชีวิตเรียบง่ายแม้สร้างธุรกิจระดับโลกภาพจำของเขาไม่ใช่การตะโกนว่ารวยแต่คือการใช้ทรัพยากรอย่างระวังไม่ใช่เพราะเขาขี้เหนียวแบบไร้เหตุผลแต่เพราะคนที่เข้าใจเกมเงินรู้ว่าการโชว์ฐานะมีต้นทุนแฝงทั้งภาษีสังคมความคาดหวังและปรสิตที่เข้ามาเกาะใน3ก๊กซูมาอี้ชนะหลายครั้งไม่ใช่เพราะโชว์คมตลอดเวลาแต่เพราะซ่อนคมปล่อยให้คนอื่นประเมินเขาต่ำในโลกการเงินส่วนตัวการซ่อนคมคือการไม่ให้ไลฟ์สไตล์วิ่งนำฐานะคนที่ต้องพิสูจน์ว่าตัวเองรวยมักยังไม่เป็นอิสระจากสายตาคนอื่นส่วนคนที่เริ่มคุมเกมได้จะเลือกใช้เงินเพื่อซื้ออิสรภาพไม่ใช่ซื้อเสียงปรบมือ
วิธีแยกให้ชัดคือถามว่าถ้าไม่มีใครเห็นของชิ้นนี้ฉันยังอยากได้มันเท่าเดิมไหมถ้าคำตอบคือไม่คุณไม่ได้ซื้อ utility คุณกำลังซื้อ audience และ audience คือของแพงมากเพราะมันต้องเติมเรื่อยๆวันนี้มือถือพรุ่งนี้ทริปเดือนหน้าร้านอาหารปีหน้ารถที่แพงขึ้นสถานะไม่มีจุดอิ่มมันเหมือนน้ำทะเลยิ่งดื่มยิ่งกระหายนี่ไม่ได้แปลว่าคุณห้ามซื้อของดีของดีบางอย่างเพิ่ม productivity จริงโน้ตบุ๊กที่ทำให้งานเร็วขึ้นคอสที่เพิ่มรายได้เครื่องมือที่ลดต้นทุนเวลาสิ่งเหล่านี้อาจเป็น leverage แต่ของที่ซื้อเพื่อให้คนอื่นตีความว่าคุณมีค่าต้องถูกตรวจสอบหนักเป็นพิเศษเพราะมันไม่ได้สร้างเงินมันกินเงินเพื่อเลี้ยงภาพลักษณ์และภาพลักษณ์ที่ไม่มีฐานะรองรับสุดท้ายจะกลายเป็นหน้ากากที่แพงเกินไปถ้าคุณรู้จักคนที่กำลังผ่อนของเพื่อพิสูจน์ตัวเองส่งคลิปนี้ให้เขาก่อนที่เขาจะคิดว่านี่คือเรื่องปกติของชีวิตไม่ต้องสอนเขาไม่ต้องด่าเขาแค่ให้เขาเห็นว่าของบางชิ้นไม่ได้ถูกผ่อนด้วยเงินแต่มันถูกผ่อนด้วยความมั่นคงในอนาคตการซื้อสถานะก่อนความมั่นคงคือการสร้างบ้านด้วยป้ายหน้าบ้านก่อนลงเสาเข็มมันอาจดูดีตอนถ่ายรูปแต่พายุลูกแรกจะบอกความจริงและเมื่อคุณชินกับการใช้เงินอนาคตเพื่อซื้อความรู้สึกตอนนี้กับดักสุดท้ายจะเริ่มฝังลึกกว่าเงินมันจะฝังเข้าไปในระบบรางวัลของสมองคุณเองถ้าข้อที่แล้วคือการซื้อสายตาคนอื่นข้อนี้คือการยอมให้สมองตัวเองถูกฝึกใหม่ให้เกลียดการรอและหลงรักทางลัดที่มีใบแจ้งหนี้ตามหลังกับดักที่ 5 สมองเสพเงินอนาคตครับนี่คือข้อที่สำคัญที่สุดเพราะมันไม่ใช่แค่พฤติกรรมการซื้อแต่มันคือการฝึกสมองให้เชื่อว่าถ้าอยากได้อะไรอนาคตต้องยอมจ่ายให้ปัจจุบันทันทีทุกครั้งที่คุณอยากได้ของแล้วกดผ่อน 0% โดยไม่ต้องรอสมองได้รับรางวัลทันทีโดพามีนพุ่งจากการได้ครอบครองแต่กล้ามเนื้อของการรอคอยอ่อนแรงลงเหมือนคนที่ใช้ลิฟต์ทุกวันจนขึ้นบันได3 ชั้นก็เหนื่อยปัญหาไม่ใช่ของชิ้นเดียวปัญหาคือระบบประสาทเริ่มเรียนรู้ว่าความอยากไม่ต้องผ่านการฝึกวินัยในจิตวิทยาพฤติกรรมนิสัยเกิดจากลูปสิ่งกระตุ้นความอยากการตอบสนองและรางวัลผ่อน 0% ทำให้ลูปนี้สั้นลงมากเห็นสินค้ารู้สึกอยากกดแบ่งจ่ายได้ของจบแต่ความจริงมันยังไม่จบเพราะใบแจ้งยอดจะมาทีหลังและสมองมักไม่เชื่อมโยงความเจ็บทีหลังกับความสุขตอนกดซื้อได้ชัดเท่าที่ควรนี่คือเหตุผลที่บางคนพูดว่าไม่รู้เงินหายไปไหนทั้งที่จริงเงินไม่ได้หายมันถูกอนาคตเก็บคืนคุณแค่จำไม่ได้ว่าตอนกดซื้อคุณได้เซ็นสัญญาทางอารมณ์ไปแล้วชีวิตจึงกลายเป็นวงจรอย่ารู้สึกขาดกดผ่อนดีขึ้นชั่วคราวสิ้นเดือนเครียดแล้วใช้การซื้อครั้งใหม่ลดความเครียดเดิมนี่คือวงจรที่ดูเหมือนไลฟ์สไตล์แต่จริงๆคือกับดักโดพามีนกรณีนี้คล้ายคนที่ใช้บัตรเครดิตเพื่ออุดรูทางอารมณ์ไม่ได้ซื้อเพราะจำเป็นเสมอไปแต่ซื้อเพราะเหนื่อยเหงาเครียดหรือรู้สึกตามหลังคนอื่นเมื่อการซื้อกลายเป็นยาระงับความรู้สึกผ่อน 0% คือแพ็กเกจที่ทำให้ยานั้นดูปลอดภัยเพราะบนฉลากเขียนว่าไม่มีดอกเบี้ยแต่ผลข้างเคียงคือวินัยการเงินถูกกัดกร่อนเหมือนยาแก้ปวดที่กินทุกวันจนคุณลืมรักษาแผลจริงจอห์น ดี ร็อกเกอร์เฟลเลอร์สร้างอำนาจจากการสะสมเงียบๆคุมต้นทุนคุมระบบและคิดระยะยาวไม่ใช่จากการตอบสนองความอยากทุกครั้งที่เกิดขึ้นคนที่สร้างทรัพย์สินได้มักมีความสามารถหนึ่งที่คนทั่วไปประเมินต่ำคือ delay gratification การยอมช้ากว่าวันนี้เพื่อให้อนาคตมีแรงมากกว่าเดิมนี่ไม่ใช่คำสอนโลกสวยนี่คือกลไกของอำนาจทางการเงินวิธีฝึกกลับมาไม่ซับซ้อนแต่ต้องเด็ดขาดตั้งกฎ72 ชั่วโมงก่อนผ่อนของไม่จำเป็นเห็นของแล้วอย่ากกดทันทีจดไว้รอ3 วันถ้าผ่าน3 วันแล้วยังเห็นประโยชน์ชัดยังไม่กระทบสภาพคล่องยังไม่ใช่การซื้อเพื่อสถานะค่อยพิจารณากฎนี้เหมือนเบรกมือของสมองมันไม่ได้ห้ามคุณขับแต่มันห้ามคุณพุ่งลงเหวเพราะอารมณ์ชั่วคราวอีกข้อคือแยกผ่อนเพื่อเครื่องมือออกจากผ่อนเพื่อสถานะผ่อนเพื่อเครื่องมือคือสิ่งที่ช่วยเพิ่มรายได้ลดเวลาลดต้นทุนหรือจำเป็นต่อชีวิตจริงเช่นคอมพิวเตอร์สำหรับทำงานเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็นคอร์สที่มีแผนใช้สร้างรายได้ชัดแต่ผ่อนเพื่อสถานะคือสิ่งที่ใช้เพื่อให้ตัวเองดูดีในสายตาคนอื่นถ้าแยก2 อย่างนี้ไม่ออกคุณจะใช้คำว่าลงทุนกับตัวเองเป็นข้ออ้างให้ความอยากเสมอถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้ได้แปลว่าคุณไม่ใช่คนส่วนใหญ่ที่กดออกไปตั้งแต่นาทีแรกเพราะเนื้อหานี้ไม่ได้สบายหูมันบังคับให้คุณกลับไปดูยอดผ่อนของตัวเองและยอมรับว่าบางอย่างที่คุณเรียกว่าความสุขอาจเป็นแค่การยืมอนาคตมาเผาในปัจจุบัน
จุดจบของกับดักผ่อน 0% ไม่ใช่การมีของเยอะแล้วดูดี แต่คือการตื่นขึ้นมาในวันที่รายได้ยังเข้า แต่คุณไม่มีอำนาจเลือกอะไรใหม่ เพราะทุกบาทถูกอดีตจองไว้หมดแล้วคำว่า 0% จึงไม่ได้น่ากลัวเพราะมันคิดดอกเบี้ย มันน่ากลัวเพราะมันฝึกให้คุณไม่รู้สึกเจ็บตอนกำลังขายอนาคตของตัวเอง ทั้งหมดนี้คือเกมของการผ่อน 0% ข้อแรก ค่างวดเล็กทำให้ราคาเต็มหายไปจากสมอง คุณไม่ได้เห็นของราคา 40,000 บาท คุณเห็นแค่เดือนละพันกว่า และสมองที่ไม่เห็นราคาเต็มจะตัดสินใจอ่อนลงทันที ข้อ 2. ไม่มีดอกเบี้ยไม่ได้แปลว่าไม่มีต้นทุน คุณเสียสภาพคล่อง เสียทางเลือก และเสียระยะหนีภัยเมื่อชีวิตไม่เป็นไปตามแผน ข้อ 3. ยอดผ่อนหลายก้อนรวมกันกลายเป็นค่าเช่าชีวิตที่คุณลืมต่อรอง เงินเดือนเข้ามาเพื่อจ่ายอดีตไม่ใช่สร้างอนาคตของคุณ ข้อ 4. การผ่อนเพื่อภาพลักษณ์ทำให้คุณซื้อสถานะก่อนซื้อความมั่นคง คุณอาจดูดีในสตอรี่แต่ถ้าฐานการเงินไม่แข็งภาพนั้นคือฉากกระดาษ ข้อ 5. สมองเริ่มเสพเงินอนาคตและนี่คือชั้นที่อันตรายที่สุดเพราะเมื่อคุณเกลียดการรอคุณจะยอมให้ทุกความอยากมีสิทธิ์เหนืออนาคตเส้นแบ่งไม่ได้อยู่ที่ผ่อนหรือไม่ผ่อนแต่อยู่ที่คุณผ่อนเพื่อเครื่องมือหรือผ่อนเพื่อกบแผลในใจถ้ามันเพิ่มรายได้ลดต้นทุนหรือจำเป็นจริงคุณอาจใช้มันเป็น leverage แต่ถ้ามันมีไว้เพื่อให้คนอื่นตีความว่าคุณมีค่าคุณกำลังจ่ายเงินเพื่อเช่าความมั่นใจและค่าเช่านี้ไม่มีวันหมดสัญญาเองก่อนผ่อนครั้งต่อไปถามตัวเองให้ครบราคาเต็มยังคุ้มไหมเงินฉุกเฉินยังปลอดภัยไหมยอดผ่อนรวมเกินเพดานหรือยังถ้าไม่มีใครเห็นฉันยังอยากได้หรือไม่และถ้าต้องรอ72ชั่วโมงความอยากนี้ยังอยู่หรือเปล่าคำถามพวกนี้ไม่ทำให้คุณดูเท่ขึ้นแต่มันทำให้คุณกลับมาเป็นเจ้าของเงินเดือนตัวเองถ้าคลิปนี้ทำให้คุณอยากเปิดยอดผ่อนทั้งหมดขึ้นมาดูกดเซฟไว้ครับไม่ใช่เพื่อเก็บคลิปสวยๆแต่เพื่อใช้มันเป็นด่านตรวจก่อนครั้งต่อไปที่คำว่า 0% จะพยายามทำให้คุณลืมราคาเต็มสิ่งที่คุณเพิ่งรู้จากคลิปนี้เป็นแค่เฟส 1ถ้าคุณพร้อมไปต่อในเฟส 2คลิปบนหน้าจอตอนนี้จะพาคุณไปดูอีกชั้นของเกมเงินที่ทำให้ชนชั้นกลางหาได้มากขึ้นแต่ยังไม่เคยหลุดจากวงจรเงินหายกดดูต่อได้เลยครับของบางชิ้นไม่ได้แพงตอนคุณซื้อมันแพงตอนคุณรู้ว่าคุณยอมขายอิสรภาพในอนาคตเพื่อให้ปัจจุบันดูไม่แพ้ใครและนี่คือ Money Control สวัสดีครับ